สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มีบรรยากาศภายในวัดมาให้ดูอีกเช่นเคยนะคะมีทุกวันค่ะมีให้ดูทุกวันเจ๊แดงจะนำมาให้ดูแทบทุกวันนะคะแล้วก็แต่ละคลิปก็จะมีโชคมีลาภจากท่านผู้ชมนะคะมีตัวเด็ดจากท่านผู้ชมที่มองเห็นทุกคลิปนะคะให้ดูไปอย่าเพิ่งถามนะคะว่าได้ตัวไหนให้ดูเอาจากท่านผู้ที่มาขอตัวเลขนะคะฟังเขาพูดแล้วก็เขาพูดไม่ชัดเจ๊แดงก็จะเขียนไว้ให้คำที่เขาเห็นนะคะว่าตัวไหนเราไปดูเขานะคะว่าเขาได้ตัวไหนมี3 จุดเด่นเขาให้ดูไม่ชัดเจ๊แดงก็จะเขียนไว้ให้นะคะถ้าผู้ชมดูไม่เห็นก็จะเขียนไว้ให้นั่นแหละค่ะก็ฟังจากเขาด้วยทุกคนโชคให้เราเดินสู่ความบริสุทธิ์ที่ทำผมไม่ได้เอาบรรยากาศภายในวัดมาให้ดูทุกวันนะคะไม่ใช่ว่าจะนำเสนอแต่ตัวเลขอย่างเดียวแต่ทุกคลิปเนี่ยจะมีท่านผู้ชมมีทุกคลิปค่ะที่ท่านผู้ชมก็จะบอกด้วยว่าได้ตัวไหนรูปได้ตัวไหนเห็นตัวไหนจะมีทุกคลิปอาจจะกลางคลิปหรือท้ายคลิปต้องดูให้จบนะคะไม่ใช่เอาแค่บรรยากาศมาให้ดูนะคะเอาทั้งบรรยากาศเอาทั้งตัวเลขในแต่ละคลิปบางคนเขาก็เห็นเขาก็ไม่ให้สัมภาษณ์แล้วก็ไม่ออกสื่อนะคะแล้วเขาได้เขาก็ไม่บอกเราด้วยค่ะเราก็ให้สิทธิ์เขาตรงนั้นบางคนก็จ้องเอานะคะจ้องเอาดูเอาส่องเอากับเข้าไปด้วยประวัติของเรือทองก็มีมากมายมันก็ไม่มากเท่าไหร่มันเพิ่งออกมาที่นี่เองนะครับเพิ่งรู้ตั้งแต่หลังจากไปเปิดน้ำของเขื่อนห้วยพระนอนแล้วก็ของพี่น้องที่เป็นญาติทุกปีเราก็จะไปส่องตามเขาอย่างนี้ทุกวันนะคะท่านผู้ชมมาให้ดูกันสำหรับใครที่ไม่ได้กดติดตามนะคะปุ่มสีแดงขวามือค่ะกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากเจ๊แดงทุกวันค่ะอัปเดตทุกวันบรรยากาศพร้อมตัวเลขทุกคลิปค่ะตัวเลขจะให้ทุกคลิปแล้วดูแล้วก็ฟังกันนะอย่าถามเจ๊แดงนะคะว่าตัวไหนเจ๊แดงบอกไม่ได้เจ๊แดงก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเจ๊แดงก็เสี่ยงโชคไปกับท่านผู้มาขอเหมือนกันนะคะก็ดูค่ะว่าตัวไหนชอบเข้ากับตัวที่เราชอบเราก็ค่อยซื้อถ้าไม่ชอบเราก็ไม่ซื้อค่ะก็เหมือนท่านผู้ชมแหละค่ะคือเราเลือกชอบเลือกซื้อตามกำลังตัวเองนะคะอย่าซื้อมากเจ๊แดงก็บอกว่าอย่าซื้อมากทุกคลิปเลยใช้วิจารณญาณในการรับชมเชื่อเขาทั้งหมดก็ไม่ได้นะคะท่านผู้ชมเพราะกองฉลากเขาก็หมุนอยู่ที่ของเขาเราเป็นนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะให้ได้ทุกงวดจะให้เป๊ะเหมือนที่ใจเราปรารถนาน่ะเราก็รวยไปแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมเจ๊แดงอาจจะพูดมากสักหน่อยนะคะถ้าไม่พูดมันก็เงียบเกินค่ะเพราะท่านผู้รูปแป้งของเราไม่พูด
ถ้าเจ๊แดงรู้นะคะ จะบอกท่านผู้ชมหมดทุกคนเลย เจ๊แดงไม่ห่วงหรอกค่ะ ถ้ามั่นใจว่ามันจะถูกตัวนั้น แต่เรามั่นใจไม่ได้นะคะ เรามั่นใจไม่ได้ คือกองสลากเป็นผู้หมุนอย่าไปมั่นใจอะไรมากเกินไป อย่าคิดว่าหวยดังแล้วมันคาดเคลื่อนมันไม่ใช่นะคะเพียงแต่เราเสี่ยงโชคเขาเป็นคนหมุนอยู่ที่กองสลากมันไม่ได้คาดเคลื่อนไปไหนหรอกเขาก็ออกตามของเขานะคะท่านผู้ชมเพียงแต่เราเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงวาสนานะคะถ้าถูกมาก็ดีใจถ้าไม่ถูกมาก็ผิดหวังถึงว่าซื้อตามกำลังตัวเองอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วก็อย่าให้ตัวเองเนี่ยขาดเงินในกระเป๋าเดี๋ยวมันจะได้กินมาม่านะคะท่านผู้ชม แต่สำหรับเราชอบเสี่ยงโชคนะคะถูกไม่ถูกได้ไม่ได้เสียไม่เสียเราบ่นแต่เราก็ซื้อทุกงวดแหละค่ะซื้อทุกงวดขาดไม่ได้เป็นยาเสพติดไปแล้วขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะซื้อลอตเตอรี่ให้ถูกรางวัลที่1ที่2ที่3ขอให้ซื้อตัวไหนก็ได้ตัวนั้นค่ะมาดูมาจ้องนะคะท่านผู้ชม2ค่ะเห็นหรือยังคะท่านผู้ชมเห็นตัวไหนบ้างเขาไม่ลูบแป้งมันก็จะไม่เด่นชัดนะถ้าเขาลูบแป้งนี่มันจะเห็นง่ายนะคะท่านผู้ชมต้องถามว่าทำไมเขาต้องลูบแป้งถ้าไม่ลูบแป้งก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะสำหรับคนที่ขอจากไม้พายเราจัดให้แล้วนะคะคือกล้องมันยื่นมือไม่ถึงค่ะนักข่าวเราก็มือสั้นยื่นไม่ถึงจริงๆก็ได้มาแค่นี้แหละค่ะดูสำหรับคนที่อยากได้จากไม้พายนะคะขอบคุณที่เราดูขอให้ท่านโชคดีมากๆคนละกันเอาเดี๋ยวนี้แหละเอา7 เอาลอตเตอรี่เดี๋ยวนี้แหละไปเข้าไปผมเคยนะครับกลุ่มนี้เขาได้75กันนะคะท่านผู้ชมเขาเห็น7เป็น5กันนี่นะขอบคุณมิชัดก็นำมาเสนอบอกให้ท่านผู้ชมไม่ใช่หัวเจ๊แดงนะคะหัวจากท่านผู้มาค่ะถ้าถูกเยอะๆจะได้มีเงินเช่าชุดไทยมารำแก้บนมารำคนจะมาที่ผ่านมาถูกนะที่ผ่านมาถูกไม่ได้มาเขาไม่ได้มาเลยนี่คือเรือลำใหม่ลำที่2นะคะท่านผู้ชมยังสมบูรณ์อยู่เลยนี่ลำเก่าค่ะตามไปดูนะคะเขาได้ด้วยนะคะตามไปดูเรื่อยๆค่ะจะมีอยู่ท้ายๆคลิปตรงไหนยกเท้าตรงนั้นวัดใส่เขาที่เฉยๆแล้วไหมตัวแดงๆไม่ขึ้นเอาแรงออกเลยแรงนะมาอยู่ให้ตรงนี้ไปอย่าลืมกดไลค์ให้เจ๊แดงนะครับนิ้วโป้งชี้ขึ้นนะคะชี้ลงไม่เอานะคะเอาชี้ขึ้นนะคะนิ้วโป้งซ้ายมือค่ะกดไลค์ให้ด้วยค่ะดูไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมมีตัวเด็ดใกล้ถึงตัวเด็ดแล้วค่ะเขากำลังส่องอยู่นะคะมาแล้วค่ะท่านผู้ชมมาแล้วฟังเขานะคะ
เห็นตัวไหนคะ ทำไมคนจะเรียง ก็ถ่ายมาทางนี้มันมอง ในนามมูลพระโมทธมุนีติดมือบางโอ้เพื่อนจักรจักรของโมเป็นเจ้าภาพ ที่ต้องหา บริจาค ทำที่ต้องหา สร้าง ใช้เป่งห้ามึงไรล่ะ คือมีไว้บรรจุเสรีที่จะท่าต่อเพื่อเป็นพระบรมธาตุ ในตู้นะเวลาของไทยก็ให้เพื่อนเด้อ ที่เราจูงใจให้เป็นหลักฐานไว้เมื่อช่วงห่วงที่พ่อเดินทางไปทำบุญที่ ไหนตรงนี้ วัดเทพไทยมงคลราชวงศ์นู่น เห็นตัวไหนคะ นะจะได้บอกลูกบอกหลาน 357 พ่อบอกแม่บอกญาติพี่น้องบอกโอนเอามาจำคุณขังโอ้ยแต่ผู้ใดสิ ทำไมมองไม่เห็นตัวใหญ่เนี่ยไปดูดิเนี่ยเดี๋ยวจะชี้เดี๋ยวจะวาดให้อันนี้3